EP นี้เราจะไปต่อจากตอนที่แล้วเต้นอูดูโวและ A จะพาไปดูงาน Fat Ice Race ที่เซลลัมซีประเทศออสเตรียครับ ไปกันเลย Session this morning, we only allowed four-wheel driven cars on track. Genießen wir das Finale. Ren Wu Duo Powered by Tross Midas Window Film อ้าว คนขับรถคุณลุงสวัสดิ์เช้าวันใหม่ Let's go วันนี้ผมเปลี่ยนหมวกไหมพรมนะ เพราะคราวที่แล้วอู๋คอมเพลนบอกว่าผมแต่งตัวเหมือนกันทุกวันเลยแยกไม่ออกว่าไหนเป็นวันไหน เราจะไป GP Ice Race แดดออกดีฝนไม่ตกดีใจจังเมื่อคืนนั่งฝนตกยับเยินมากๆ คือตอนนี้คนที่นี่เป็นห่วงกันมากว่าอากาศมันจะไม่หนาวพอที่น้ำแข็งมันจะเป็นน้ำแข็งคือเช้าเนี่ยเมื่อคืนมันเย็นมันก็เป็นน้ำแข็งแต่ว่าพอสายๆเข้าพอมันเริ่มอุ่นก็อาจจะกลาย เซเลอร์ปี้ ขับไม่ได้รถจะจม ก็คนเป็นพันน่ะ คนเป็นพันเลยเหรอ 7,000 ฮะ เพราะว่า7,000เพราะว่าตั๋วเนี่ยมันพันตั๋วเข้าอย่างเดียวอ่ะแม่งประมาณ1,000เลยแล้วแม่งขายหมดอ่ะ แต่ที่นี่มันก็ดูหิมะน้อยจริงๆนะ น้อย เว้ย เฮ้ย เฮ้ย พี่นั่งรถอะไรอยู่ปอร์เช่เบรกมันดี ถนนมันลื่นโอเค anyway ไป ไป เซ อะไร ล ล่ะ MC ไม่ใช่พูดไม่ได้พูดก็บอกให้มึงไปไอ้สัตว์ ไปตอนนี้ กู ก็ ไม่ได้ จ บบ อก เฮ ให้มึงไป คือแบบไปว่าจะคัดแล้วก็ไปถึงที่นู่น อ๋อไปตอนนี้ก็จบเฮดีกว่า วันนี้เป็นป้ายจอดรถ เขาก็จะสแกนดูนะว่าของจริงหรือเฟก อ๋อเหรอ เอาไปแอบซีล็อกมามันก็รู้ไง อันนี้ไง เดี๋ยวใครอยากสแกนได้เลยจะได้มาจอดรถได้ นี่คิดดีแล้วใช่ไหมเนี่ย กว่าวิดีโอจะออกนี่คิดดีแล้วใช่ไหม เออ โหพี่ดูดิรถหึ่มเลยอะ แน่นอนตาก้าสีดำอุ้ย ไอ้คันนี้ไงที่เจอ เจ ไง อที่เจอที่75 ปี ใช่รถสวิส เฮ้ย โหเช่แม่งเปิดเพลงยุคพี่เต้นอ่ะเกิดไม่ทันได้เพลงนะ จ้ามโอ้ยเจ๋งเลย ดูเริ่มแล้วจะเห็นว่าใส่ยางสตั๊ด Und trotzdem den neuen Ansatz hat vielleicht auch mal so ein bisschen Porsche wegdenken. เจ๊จะลงไปแข่งเลยเหรอครับ ใช่ครับ เดี๋ยวจะลองเอารถเครื่องลงไปแข่งเก่ามากเลยคันเนี้ย I love the color the green I have green too yeah it's very niceถึงละ Ice Race Ice Race
มันก็คือเป็นการมาแข่งในลานน้ำแข็งนะครับแต่ว่าฝนมันตกมา3 วันติดก็สงสารเฟอร์ดี้เหมือนกัน ใช่เฟอร์ดี้มันก็ อุตส่าห์จัดแบบเต็มที่ ใช่แต่เราก็สนุกอยู่ดีแหละเพราะว่ามีประสบการณ์ใหม่ของเรายังไงก็สนุกแล้วรถก็ดูก็เจ๋งๆแล้วนะแค่ตรงนี้ คือมานี่ก็ตื่นเต้นแล้วอ่ะ แล้วเดี๋ยวมันมีพิษรถแล้วมันไม่ใช่แค่ปอร์เช่อย่างเดียวเมื่อกี้มีอัลฟาซัสมีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราพาไปดูมูดโทนโดยรวมๆว่าเป็นยังไง ถ้ามีเวลาก็อาจจะไล่ไปทีละคันเดี๋ยวดูก่อนแต่ว่าน่าจะสนุกอยู่นะคุณหนู ครับคือตอนนี้พื้นมันเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นสลัชชี่หน่อย เป็นน้ำเป็นน้ำ ถ้าเป็นบ้านเราแม่งก็โคลนอะแต่ว่าสนามมันอยู่ตรงนู้นนี่เห็นป่ะเห็นมีสแตน ๆมีสแตนนี่ป่ะสแตนนี่คือแบบข้างล่างนู่นของสแตนอ่ะคือสนาม ใช่ แล้วเดี๋ยวพาไปดูตอนนี้ก็ให้ดูบรรยากาศโดยทั้งรอบๆไปก่อนนี่นะแทร็กก็จะประมาณแบบนี้ มันก็ไม่ได้แข่งอะไรมากมายหรอกครับก็ขับเป็นวงๆเล่นสนุกๆขำๆอ่ะเอาลูฟติดครับลูฟติดโอ้โหคันแรกไม่รอดไปแล้ว ดูจะไม่รอดหลายคันเลยแหละมันต้องขับช้าอย่างเดียว เพราะว่าถ้าขับเร็วมันเหมือนโคลนอ่ะพอมันหมุนพอล้อฟรีก็จม ตอนนี้มันเป็นสลัชคือถ้าไปช้าๆมันไปได้เรื่อยๆแต่ถ้าเกิดมันจะสไลด์แบบรถแข่งแบบดริฟต์เข้าเนี่ยล้อมันจมพอล้อมันจมมันปักมันไปต่อไม่ได้ ใช่ ก็แต่ถ้าขับช้าๆพวกนี้ก็ไม่รู้จะมาทำไม ก็กลัวเดี๋ยวสุดท้ายต้องขับช้าเพราะว่าวันนี้ให้ซ้อม2 รอบใช่ไหมตอนนี้รอบหนึ่งแม่งใช้เวลานานมากเพราะว่าพอติดรถก็ต้องไปดึงออกกว่าจะครบ2 รอบนานนิดรอแถวเริ่มเยอะเต็มไปหมดแล้วอะคิดว่าเดี๋ยวคงต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างมันจะไม่น่าจะรอด มาแล้วนะครับไม่รอด Genau, ich habe wieder einen Gesprächspartner, der sich so langsam aber sicher auf den Weg macht, hin zu seinem Auto. Darunter aussehen. Das ist schon eine ganz, ganz typische Rallye-Outfit, wie man das gewohnt ist, wenn die Autos dann in den dritten Audi gefahren ist, der auf dem Motorrad schon auf viel Räder schon gewonnen hat, ebenfalls alt aussehen. แล้วก็มีการเกลี่ยสโนว์ตลอดเลยนะซึ่งมันทำให้อีเวนต์ตอนนี้ค่อนข้างจะเดินไปได้ช้านะเพราะว่าหิมะมันเรียกอะไรมันเปียกมากอ่ะเนี่ยก็มีรถรอออกมางู้นเติมหมดเลยแต่ว่ายังออกมาไม่ได้เพราะว่าถ้าออกมาแล้วมันติดHier gucken wir trotz aller Luftberufe gesagt hat, dass wir die jetzt hier Zielös Elias mit dem Mini, ja, der muss natürlich erstmal gucken, wie reagiert das Auto, sehr schwer, der nächste Buggy schon wieder raus, für Elias ist die Runde zu Ende, da war ein bisschen er schafft das Auto zu sprechen, Auflage, der ดูนะครับเจ้าของงานนะครับเฟอร์ดี้โพสนะครับแม่งนี่ยกของเองนะครับนี่หัวหน้าตัวจริงเนี่ยคนเสื้อฟ้านั่นน่ะเฟอร์ดี้โพเช่ มีพวกสไปเดอร์นะครับโอ้โหนี่ ไม่เข้าจังหวะเลย อันนี้ก็เป็นพวก 550 Spider ทั้งหลายแหล่โอ้รวมตัวกันอยู่ที่นี่เองนะครับ 550 Spider ยอดนี่แถวอะไรครับคุณเอ แถวแฟตครับ ต้องการแจ็คเก็ตแฟต ดูให้คุณหนู ใส่ ไปถึงไหนแล้ว
คุณหนูอยู่ต้นวายนะครับ ต้นลายแล้วเหรอฮะ ใช่รอมาชั่วโมงหนึ่งแล้ว เป็นเพื่อนที่น่ารักมาก หลังจากรอคิวมา รอคิวมา1 ชั่วโมง เพิ่งได้เข้าไปในร้าน ล้อแม่งสะบัดเลยดูดิตอนนี้นะครับเป็นบักกี้คลาสนะครับ ก็พวกรถบักกี้ยังอยู่ต่อไปน่าจะเป็นพวกรถ full fledged rally นะครับ ซึ่งก็คันที่โคตรเท่นะครับขอบอก Eine Versorger und das Herz mit dem, was Ferdi gesagt hat. Ganz und danke an die Nummer hier. Sehr krank. พวกบักกี้ก็กำลังเข้ามานะครับ Schnell präsentieren. Code Brown war das, glaube ich, aber richtig anständig. Trotzdem, geht schön weiter, da kommt er. Das ist schon beeindruckend. Den Stier da an. Galoppieren kann man fast sagen. เดี๋ยวพาไปดูแพดดอกกันไหม ดีครับ แล้วก็ พี่ ดูรถที่จอดข้างๆทางนี้ด้วยแม่งสุดๆทุกคันนี่เดตูมาสโตปอนเตร่า คืองานเนี้ยเหมือนแบบก็งงๆนะว่าเขารับ admission รถยังไงอ่ะบางคันก็เหมือนแบบแม่งไม่น่าวิ่งได้ก็ยังมานะคือก็สนุกดีอ่ะมันเป็นความผมว่ามันความมันมากกว่าความแบบเอาเรื่องเอาราวอ่ะว่าแบบจะจับเวลาจะอะไรอ่ะมันไม่ใช่อ่ะมันคงเป็นความสนุกอ่ะทุกคนเนี่ยก็แบบฟีเจอร์ product ทำนู่นทำนี่กันแบบขำๆอ่ะมันเป็นงานสนุกอ่ะแต่ว่าสนุกแบบซีเรียสนะดูดิมีแบบ historic race car อะไรเงี้ยแม่งมาอยู่เต็มเลยอ่ะ ใส่สไปซ์หมดเลยเท่มาก Glückwunsch erstmal zum Sieg. Und jetzt sagt würde mich einmal interessieren, was hat euch denn eigentlich dazu bewegt? ติดไอ้เหี้ยติดเราก็มาช่วยเพื่อนเข็นรถอีกแล้ว Oh, be careful your hand, be careful your hand. ไปเราไปเดินพัดดอกกันต่อนะครับกับพี่เต้นก็คันนี้ก็จะคนถ่ายเยอะมากเพราะว่ามันสวยแล้วก็แบ็คดรอปแบ็คกราวด์มันจะเป็นแบบภูเขาก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเป็นบักกี้นะมันก็จะมีหลายๆคันที่มันแบบเท่มากๆนะเช่นคันนี้เห็นว่าเป็นตีนตะขาบเลยแล้วก็เป็นข้างหน้าเป็นสกีแต่ว่ามันไม่ได้สโนว์หนาขนาดนั้นมันก็เลยวิ่งไม่ค่อยได้นะแล้วก็จะมีพวกเนี่ยบักกี้ที่นี่เขาก็จะสีแบบเปรี้ยวๆหน่อยนี่อันนั้นของฟลอยเพื่อนเราแล้วของฟลอยอยู่นู่นของฟลอยอยู่นู่นของเบิร์นฟลอยอยู่นู่นแล้วมีคันเล็กจิ๋วน่ารักมากเลยครับเต่าก็มานะเต่าก็มาปากแข็งๆแล้วเนี่ย
โอ้คันนี้เป็น 94 แต่เปลี่ยนเป็นเซ็นเตอร์ล็อกเปลี่ยนเป็นเซ็นเตอร์ล็อก Hello Hi, hello. Hi. I'm Philip. Hi. Hi. Oh Okay so we stop talking we looking The car is a concept for a different approach driving a classic. Huh? We took one of the highlighted Porsche engines, the 997 GT3 RS engine, that has a modern electronic setup, and we totally built around it a modern ECU system where you can totally adapt and change the car, how it behaves, how angry it is while driving. And this is through the steering wheel. Oh So it was really somehow of a shocking moment a year ago when Porsche launched the 992 GT3 RS with the 4 knobs on the steering wheel. Because I thought it took us 5 years and it's a patented system, but it totally looks the same. But I guess that's how it works no, huh? but it's like when Porsche does it, it must be awesome anyway. So I felt more like to be. I was pleasured or to see the same system. So the radiator is actually in the front Yes, Okay. but this helped. It's really fascinating to see when you drive a 964RS and if you make it lightweight, it's such a pleasure to drive a 964 with more weight on the front. Yes certainly So the radiator setup helps with this. certainly most Immense. certainly And also the Immensely. steering pump, you can change the ratios. Oh Yes, it's the first steering pump. Actually, when I 2 years back when we reached out to ZF, they like it's one of the biggest OEM suppliers. Yes They told me, why nobody has done this before, but it sounds like a great idea. Actually, so we are aiming for ดูไม่นิ่งนะเนี่ยคนเนี้ยดูไม่นิ่งนะคนเนี้ยดูไม่นิ่งนะ เสียตาล อะไรพี่เลนแบบนี้ดูจะชอบนะ เอาเครื่อง997 G3 IS ใส่ไปใน964เนี่ยฮะคุณ เฮ้ยมันขึ้นก็93 เครื่อง997 ก็7เหรอ เครื่อง997 G3 IS ไม่ใช่หรอ ไม่ ใช่ เหรอว้าว พี่เห็นมุมอะไรมันยัง เห็นแล้วถ่ายรูปไปแล้ว เออ อยู่ไม่นิ่งแล้ว the 997 Cup. นี่ไง This is 997พี่ GT3 GT3 RS engine Thank you. Welcome. Well done. Welcome to be on the team. นี่คันนี้น่ารักมากอ่ะขอบอกคันนี้โคตรน่ารักเลย ไอ้เขียวนี้ใช่ไหม ไอ้เขียวนี้น่ารักมากอ่ะนะครับก็ใน เดินไป ผัดด็อก เรื่อยๆ นะครับเราก็เดินกันงงๆอ่ะคือวันนี้เรามาไอซ์เรสแล้วเราก็ไม่เคยมาก่อนเราไม่รู้เป็นไงบ้างปรากฏว่ามาถึงเนี่ยแม่งบ้าเลือดอ่ะคือมันเหมือนมันของเล่นของผู้ใหญ่อ่ะคือใครอยากทำรถบ้าอะไรก็ทำมาแล้วก็มาวิ่งกันอ่ะ ก็วิ่งจริงๆมันก็เอารถธรรมดานี่แหละมาวิ่ง มันก็มี ฮิสตอริกมันก็มีรถแบบ มีฮิสตอริกมีรถใหม่รถเก่าเมื่อกี้ก็มีแบบเนี่ยมี WRC มีดักก้ามา รถ WRC มี มี Lambo Off-Road Lambo Off-Road Stario Star แล้ว Crypto อะไร แล้วทุกคนก็ใส่อุ้ยเสียง แล้วทุกคนก็จะใส่สไปค์ไทมาแบบเต็มที่นะครับเป็นเหมือนเอาน็อตค่อยๆขันเข้าไปทีละตัวในยางนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะสไปเนี่ย Spike tie มันมีชื่อเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยเรียกสไปค์ไทคันนี้ก็จะเป็นซาฟารีจริงๆนะ ดู คือ แทททิวนะ คือคันนี้ก็จะเป็นทัตทิวจริงๆนะแล้วแบบไปแข่งจริงมาแล้วนะไปแข่งอันนี้แข่งแอฟริกามาคันนี้ผมเคยเห็นในโปรโมวิดีโอของทัตทิว มาดูลูฟก็มานะลูฟก็มาวันนี้เมื่อเช้าเห็นวิ่งอยู่ปั๊บ ติดอยู่คันเหลืองอ่ะนั่นข้างหลังนั่นก็วิ่งติดอยู่เมื่อเช้าคือใครบอกว่ารูฟดูข้างนอกแล้วก็เหมือนแบบปอร์เช่ธรรมดาผมไอคิดยูน็อตเลยนะข้างในแม่งสุดยอดอ่ะแม่งเป็นคาร์บอนทั้งคัน ไม่คือลูฟรุ่นใหม่พวกเนี้ยมันไม่ได้เป็นชาร์ซีพอร์เช่แล้วนะมันเป็นคาร์บอนฮับ มันคาร์บอนถับของมันเองเล คาร์บ ย อนถับของมันเองแล้วมันก็ทำข้างนอกให้เหมือน ปอร์เช่ ปอร์เช่เก่า เพราะว่า manufacturer number มันก็เป็นของมันเองมาตั้งนานแล้ว มันเป็นผู้ผลิตรถตั้งนานแล้ว ตั้งนานแล้วใช่ สูบโชคมันอ่ะเป็นโชคนอนเลยนะ อยู่ข้างในน่ะต้องดูดีๆ เห็นว่าเหลืองๆอ่ะเห็นสปริงเหลืองๆป่ะอันนั้นคือโชคนอน
คือแม่งเป็นแบบวางเอนจินเลเยอร์ใหม่ โชคใหม่ ช่วงล่างแบบใหม่หมด สุดยอดอ่ะ ดูในอินเทอร์เน็ตก็ว่าเจ๋งแล้วนะ พอมาเห็นของจริงถึงได้รู้ถึงความเนี้ยบของมันอ่ะ ดูปุ่มเปิมเลยเกียร์มันก็ใช้ความออเทนติกหน่อยใช้แบบเหมือน 996 สวยมากสวยจริงๆเนี่ยคาร์บอนทับหมด ที่พี่เต้นพูดเมื่อกี้ชัสซีเป็นคาร์บอนทับหมดทั้งคัน สุดยอดจ้า นี่คันเมื่อกี้ที่เราเห็นไปวิ่งอยู่นะครับ นี่เป็น356ที่เขาน่าจะรีสตอร์เป็นไคล่าทูนี่เครื่องอะไรวะคุณเอเครื่องแฟลตโฟเครื่องไม่ใช่ ใช่ครับ มันไม่ใช่โฟ 4 แคมนี่ใช่เหรอ ใช่ครับ นี่เครื่องโฟแมนเหรอไม่หน้าตามันไม่ใช่เลย โฟ อะ แคม โอ้โหนี่เครื่องโฟแคมในตำนานเหรอเนี่ย ใช่ อันนี้รถอลุย โฟแคมครับ คือเรามาเนี่ยเขาก็จะแบ่งหลายคลาสก็จะมีคลาสสิกมี WRC มี Rear Wheel Drive อันนี้พวก WRC มีโชว์คาร์มีอิเล็กทริกด้วยนะ ไอ้ Corvette คันนี้กันชนหลุดไปนะเมื่อเช้า วิ่งกันชนหลุดเลย ไม่กันชนหลังหลุดไอ้นี่มันติดเข้าไปแล้วแต่มันยังเย็นๆอยู่ เนี่ยพอแดดมันเริ่มออกเนี่ยมันเริ่มละลายแล้วเนี่ยแม่งก็เซ็งอะโลตัส อ๋อรถติดฝันเลยนะเนี่ยฝันสลายเลย ฮะทำไมอะ โดนพ่อด่า ตอนแรกจะซื้อที่อเมริกา พี่อะเหรอ ใช่ ดีแล้วไม่งั้นต้องซ่อม ในGermany. อ๋อ in Germany Yes, อ๋อ it's โอ a เค DP Motorsport. อ๋อ on DP motocross Motorsport, yes. โอเค so cool สุดที่เราเห็นรถแปลกๆก็ไม่ไหวนะครับ Oh, imagine. 30,000 I heard. Yes, yes, it's amazing because it's very fun. I did a lot of races in Morocco, Tunisia, Oh, I see. Turkey, Dakar, Yeah, and Dakar. all these kind of races. So it's a kind of very special car because it's very ancient as well. So it has many races done. Under its Oh, belt I see. already. This Yeah. chassis has been through a lot, huh? Look, yes, it's a four-wheel drive. Ah, okay. Four-wheel drive. Eigentlich was dabei. Die Nummer war definitiv für eine Versorger. Und das Herz mit dem, was ไอ้นี่ก็จูเลียไอ้นี่จูเลียสปรินต์ตัวแรก ๆ เลย นี่มัน มันลงได้เหรอ ลง นี่ต่อคิวคลาสสิกลงกันเนี่ย โอ้นี่คันนี้เด็ดคันนี้เด็ดนี่โอ้โห นี่ก็เด็ดนะครับ นี่ก็เฟอร์รารี่ก็มาลุยกับเขาแต่ผมว่าเขาไม่ลงแล้วล่ะ ไม่น่าจะลงนะนี่มันเขาพยายามยกขึ้นมาแล้วนะ อันนี้ก็โปรไดฟ์นั่นเนี่ย อืม นี่อันนี้เอาใจเพื่อนๆผมที่เมืองไทยหน่อยที่กำลังทำกันอยู่จูเลียซูเปอร์นะครับ4 ประตูโอ้ทำโป่งเล็กๆด้วย อะไรเนี่ยโนวานี่หว่า นี่โนวาไม่ใช่โนวาแต่เปลี่ยนฝากระโปรงเป็นจูเลียก็โอเคนะ ฮัลโหลอาบารู ¿Tienes la capa o no? No, da igual, ¿no? ซูเปอร์ ฝั่งนี้มีควาโตรนะพี่ ควาโตร นี่เอาดีควาโตรแม่งสุดจริงคันเนี้ยรถที่ปฏิวัติวงการแรลลี่ให้เป็น4 wheel drive ทั้งหมด สมัยก่อนเนี่ยคุณชื่อมิเชลมูทอง นี่ไงพวกคลาสสิกดักก้ามากันใหญ่เลย นี่เตรียมลง นี่ MGB ดักก้าน่าลาย356อีกแล้ว356มันเยอะมากนะพี่นะ เพราะว่า ปีนี้มันก็เป็น 50 ปีของ Volkswagen Golf นะครับเขาก็มาเนี่ยมีบูธเห็นปะ50 ปีกอล์ฟพวกรถกอล์ฟต่างๆเนี่ย4 wheel drive อะไรพวก Special Edition รถคลาสสิกเขาก็จะมาโชว์ตัวกันนะ นี่ดูแม่งบินเฮลิคอปเตอร์โคตรต่ำเลยอ่ะ
คือแม่งคือเหมือนสวนสนุกที่อันตรายหน่อยๆแล้วนะตอนนี้ผมว่า ไม่เพราะตอนนี้เขาบอกว่าในสนามนี่แม่งแบบเป็นแบบเป็นบ่อน้ำไปแล้วอะเพราะว่านี่เมื่อกี้ช่วงบ่ายมันมีอยู่ช่วงที่มันอุ่นเลยนะ มันอุ่นเลยอะอ๋อนี่ไอ้คันนี้ก็มาเหรอ ไอ้คันนี้ไปทุกที่อยู่แล้ว นี่ไปทุกที่เลย นี่ Cayman Electric GT4 Electric โอ้ no โอ้ no สวยว่ะ สไปเดอ อ๋อ ร์ นี่ใช้ e-fuel อยากได้อ่ะ ใช้ e-fuel ด้วยเหรอ ใช้ e-fuel นี่ใส่ยางสไปด้วยค่ะ อ๋อนี่กะวิ่งโชว์ด้วยนะ เขากะเอามาโชว์เต็มที่ไอทั้งคู่ด้วยนะเฮ้ยมันมีออปชั่นนี้ด้วยเหรอวะพี่ถ่ายไปไหนอยดิท่อก็ไม่เหมือนหางก็ไม่เหมือนอ๋อ คันนึงเป็นไวแซกคันนึงเป็นธรรมดา อ๋อเออ นี่อันนี้น่าจะธรรมดา แล้วไวแซกก็จะมีฝากระโปรงนู่นนี่นั่นนิด แล้วก็ นึ อั ง นนี้ นะ น่าจะเป็นไวแซกนี่ กิเลสเนาะ ไว กิเล แซ ส ก เราไปดู package พวกรถแข่งต่อดีกว่ามาแล้วนี่ตระกูล Audi โอ้โหเจอไม่ใช่เทสโรซ่าเทสเหรอโอ้ยเทสโรซ่าว่ะสีม่วงด้วยโคตรเปรี้ยวเลยโอ้ my goodness เทสโรซ่าม่วงเฮ้ยพี่อิเล็กทริกวะทำไมมันเงียบจังเลยอะไฮบริดเหรอเงียบมากเลยไม่มีเสียงเลยอะ หรือว่าแม่งเป็นรถไฟฟ้าวะ อันนี้ก็นี่มาถึง Audi นะไอ้คันนี้ไอ้คันที่เป็นรถไฟฟ้าที่ อีทรอน เคนบ็อกมาไปขับที่เวกัสไง อ๋อไอ้คันนี้เป็นรถไฟฟ้า เนี่ยคันนี้เป็นไฟฟ้า คัน นี่ ข้าง ไง หลัง Audi e-tron ในที่แบบขับอัดแป๊บเดียวยางแม่งหมดเลยอ่ะเพราะว่ามันทอร์กมันสูงมากเป็นรถไฟฟ้า หมดละ นี่ไงเคนบล็อกกับเบิร์ฟเห็นไหมที่ประตูอ่ะเนี่ยคันนี้ที่เคนบล็อกเอาไปเปิดไงแล้ว ลูกที่ขับอยู่นี่ลูกเคนบ็อกไงผู้หญิงอ่ะ อ๋อ เฮ้ย นี่ก็มาถึงตระกูลมินินะโอ้โหพี่ มินิยังโหด ดูมินิคันที่แมน มินิ ดู บา แม่งยก ฮา นี่ มินิบาฮา โอ้โหดูแม่งยกพระเจ้าช่วย มันเหลืออะไรเป็นมินิบ้างวะเนี่ย คือจริงๆอยากถ่ายทางนี้มากกว่า เพราะว่าภูเขาแม่งโคตรสวยอะอันนี้ตัวที่เขาRally Monte Carlo ที่เขาทำเป็นแบบตระกูล BM ยังไม่เห็นนะ เบียมไม่มา มึงไม่สังเกตเหรอว่ามันเป็นอยู่ในมันจะอยู่ในตระกูลโฟล์กหมดเลยโฟล์กฟาร์ต้นกรุ๊ปหมดเลย ใช่นอกจากเฟอร์ นอกจากเฟอร์ พี่ดูเดโทน่าและดูเดโทน่ารถแข่งดีกว่า เฮ้ยคันนี้แม่งแจ๋ว โอ้เดโทน่ารถแข่งนะครับ มีฟินด้วยนะนี่สุดยอดอ่ะ ฟินบนเฟนเดอร์หน้านี่แม่งไม่ใช่รุ่นปกติของเขานะ โอ้ my god เนโทน่าโอ้ยสวยมากเลยอ่ะ อูรุส ไอ้นี่อะไรนะไอ้ตัวนี้ชื่ออะไรนะสตาร์โต อะไรไม่รู้ว่าเขียนอยู่บนแหลกอ่ะ นี่เจ๋งนะเมื่อกี้เห็นมันขับได้จริงๆนะ เร็วด้วยคันเนี้ย เร็วด้วย แต่เมื่อกี้มันคันสีส้มไง ใช่มี 2 คันเนี่ย นั่งงานสีแดงนู่นอยู่ โอ นี่ เคถ้าจะซื้อแลมโบผมก็คงต้องซื้อรุ่นนี้แหละ โอ้โห นี่แลมโบนี่คลาสสิกแลมโบโคตรเท่เลยคันนี้ นี่อะไรวะรุ่นอะไรวะเนี่ย ดาราม่า จารามา เขียนที่ไลเซนเพลท ง่ายๆเลยแล้วก็สาวตัวกันหมดแล้ว เราได้เดินพาท่านมาแพดดอกทั้งหมดแล้ว เราไปดูแข่งรถดีกว่าพี่ไปคลาสสิกก็เริ่มลงไปวิ่งกันแล้ว มัน ล่ะ เป็นอีกบรรยากาศหนึงนะ ไม่ค่อยเคยเจอคืออากาศเย็นแล้วมาดูรถแข่ง ถูกไหมเพราะว่าปกติเรามาดูรถแข่งไม่ว่าจะประเทศไหนไหนมันร้อนแต่คราวนี้แม่งเสือกหนาว ก็เป็น ไม่ได้หนาวมาก ฟิลหนึ่งอ่ะก็หนาวละพี่ใส่กันสักขนาดนี้ ถ้าไม่หนาวก็ไม่ป๊อปป๊อป Natürlich E-Bike und das ist auch das beste Training, ist auch die Vorführung. Das ist wohl wahr. Also ganz toll, dass wir das heute hier auch mal sehen durften und dürfen. Showbühne des Himmels. Auch da, das Bier läuft heute auf jeden Fall. Bier läuft, oder? Logisch, Bier läuft. Immer. Der Sieger. Bier. Standing outside for you. โอ้แม่งเบรกกับจอดอะแม่งเบรกกับจอดอะแม่งไม่โยนรถเลยอะ Den wir jetzt gerade auf den Markt gebracht haben, dass wir wieder das
überhaupt auf die Beine hier. Selbst bei den Bedingungen macht das Spaß. ยี่ดูบันได fucking hell GT3 RS สีเหลืองล้อม่วงสติกเกอร์ม่วงใจคอแม่งทำด้วยอะไรวะสุดตีนจริงคันนี้ มาเป็นคันนี้ โอ้พี่ครับ พี่ช่วยดูเบาะหน่อยครับ อะไรนะจ๊ะ ช่วยดูเบาะหน่อยครับโอ้คันนี้แม่งสุดว่ะคือคันนี้เป็นเหลืองล้อม่วง เบาะเป็นผ้าสีม่วง แม่งเจ๋งจริง อันนี้คือคอมบิเนชันระหว่าง AGT กับหนูนิน เป็นคอมบิเนชันของถูก AGT กับพี่หนูนิน นี่ดูรถเราซะก่อน พานาเมรา พานาเมล่าเทอร์โบเอสอ่ะ สุดยอด อยากได้อ่ะ บอก AS สิครับรออะไร โอเค ตอนนี้ก็จะ4 โมงแล้ว เนอะ น่าจะถึงเวลาก ลับบ้านแล้ว หมดแรงแล้ว หมดแรงแล้ว โอเค เหนื่อยนะ เดินกันเมื่อยเลย เมื่อย ตาม เลย ฟอร์ม ก็โชค ลืมนั่ง ลืมนั่ง ก็โชคดีว่าฝนไม่ตกอ่ะ ไม่งั้นฝนตกมันจะแบบแย่ แย่กว่านี้เยอะ เมื่อวานนี้แย่ ถ้าวันนี้เป็นเมื่อวานนี้แย่แน่ ฝนตกนี่แฉะแบบ ใช่ ๆก็จริง ๆ แข่งวันนี้มันก็เหมือนจะแบบไม่ค่อยมันก็กลายเป็นซ้อมๆเล่นๆกันไปซะเยอะอะเพราะว่าถนนคอนดิชันมันไม่ดี รถ two wheel drive มันต้องหยุดวิ่งไปแป๊บนึงเลย เพราะว่า condition มันวิ่งไม่ได้ มันจม ใช่ อืม ก็ แต่ โชคดีช่วงบ่ายอากาศเย็นลงนะ ไม่งั้นไปละ ใช่ แต่ว่าพูดถึงมันก็สนุกอยู่ดีแหละ เพราะว่ามันสวย มันสวยข้างหลังมันมีภูเขาหิมะอยู่อ่ะมันแบบ ใช่ ถ่ายไงแม่งก็สวยอ่ะ แล้วบรรยากาศมันก็ดีแหละเนาะ มันหนาว มันเย็น แล้วก็อย่างที่บอกว่า ใช่ มาเดินดูรถเย็นๆ เราก็ไม่ค่อยบ่อยนะ ก็ทริปนี้ก็เช้านี้ก็มาดูไอซ์เรสตามที่เราได้ตั้งเป้าหมายไว้ แล้วก็อีกไฮไลท์หนึ่งคือผมว่าผมได้ขับไอเนี่ย Panamera พานาเมล่าทูริสโมเทอร์โบเอสเนี่ยโอ้โหแม่งเสียงดี เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามารีวิวกันหน่อยดีกว่า เออ แล้วก็พรุ่งนี้เราก็ขับกลับมิวนิก ขับ ไป ก เจ ลับ อเพื่อนๆเราอีกนิดหน่อย แล้วก็กลางคืนก็บินกลับ ใช่ ใช่ เป็นทริปสั้น ใช่ประมาณนั้น ๆ แม่งยังกับมาหัวหิน ประมาณนั้น ประมาณนั้นเหมือนมาหัวหิน ใช่เอ้ยแต่คืนนี้เขามีปาร์ตี้นะ มี อย่า ปา ลื ร์ ม ตี้ ไป ปาร์ งั้น ตี้ เรากลับไปนอนก่อนไหมแค่นี้ไปแล้ว โอเค เจอกันพรุ่งนี้ ครับ วันนี้ก่อนกลับเจอกับ What's up เจอกับบล็อก วันนี้มีเซอร์ไพรส์ก่อนกลับนิดนึง เป็นตอนท้ายของคอนเทนต์เรา ดูครับอะไรอยู่ในนั้น เดี๋ยวเราจะได้รู้กันภาษางานว่าอะไรฮะ เขาทำอะไรยังไงกันแต่ว่ายางหลังแม่งลมอ่อนข้าง เฮ้ยนี่มันล้อมันเล็กมากเลยนะ ก็นี่ก็ถึงอยากรู้ครับว่าแล้วมันวิ่งไฮสปีดได้เหรอ รู้ไหมว่าเรากำลังจะทำอะไร no idea เลยฮะ โอเค เดี๋ยวลองดู คอกม้าฮะ คอกม้าครับ จะเอาม้าลงมาให้เราครับโอเคมันก็ไม่ใช่จะหาดูกันง่ายๆนะครับ ตอนนั้นเรียนสปอร์ตรีวิวเนี่ยเราได้เห็นเยอะนะอันนี้แบบ ดูแบ็กกราวด์ดิโคตรเท่
เมื่อวานคันนี้ไม่ได้วิ่งบล็อกก็เลยไปคุยกับเขาว่าแบบเอามาแบบถ่ายกันหน่อยได้ไหมไม่เอามาจริงๆยังแบบเป็นยางเป็นแทรดไทยอยู่เลยเท่มากดูดิ And it's parts and bits from all sorts of 911 engines, right? 964 to what else? What a pleasant surprise นะพี่ ใช่คือจริงๆคันนี้มันเป็นเขาเรียก exact replica นะ คืออะไร คือมันเอาโมของ917จริงๆอ่ะมาทำเพราะว่ามันบอกว่ามันหาซื้อรถไม่ได้ เขาอยากได้ให้เป็น street use ให้ได้เขาก็เลย ใช่เขาก็เลย exact replica คือทำเหมือนเป๊ะแล้วก็ได้โมจาก917โมบอดี้อ่ะมันเป็นทำ ของแท้มา ของแท้มาแล้วก็ทำขึ้นมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ มีหน้ามันดูไม่แบบ คือตอนแรกอะที่เห็นมันแม่งดูดีเกินไป ไม่มันดูดีเกินไป ที่เราเห็น ใช่ จากที่เลนสปอร์ตที่อะไรมันจะแบบมันจะเละเลยอะ เออ แล้วก็เครื่องอะไรก็ exact แล้วมันก็จะบอกว่าอย่างเงี้ยมันทำอย่างเงี้ยคือบอกว่าทำเสร็จอะราคาแม่งก็เกือบจะเท่ากับของจริงแต่ว่ามันไม่เสียดายมันก็มาออกไอเรสออกไปขับรถในนอร์เวย์มันรู้สึกมันจะนอร์เวย์นะคนนอร์เวย์เจียน รถมันเยอะนะเมื่อกี้ผมฟังมันคุยนะ ใช่ มันมี ใช่ 964เทอร์โบมีแบบ ใช่ รถดีๆเยอะมาก ใช่ อ่ะ ใช่รถดิจิสเตอร์นะแม่งขับเล่นในนอร์เวย์ได้ เจ๋งถือสวย เยี่ยม ก็เป็นการจบทริปที่สุดยอด เท่ๆ ใช่ ก็เซอร์ไพรส์ทุกมุมอะครับมาเมืองนอกเนี่ยจะเจออะไรที่แบบแปลกๆซึ่งเราต้อง open minded อ่ะเปิดหูเปิดตาแล้ว แล้วเราก็โชคดีนะที่เราได้เจอเพื่อนดีๆที่นี่เยอะ ใช่ เพราะอะไรรู้ป่ะเอาพูดจริงนะมันเป็นพอเขาไปบ้านเราดูแลเขาดีๆ พอเราไปบ้านเขาก็อยากจะดูแลเราดีๆจริงๆมันโอเคมากๆ สาวบอกว่าไอ้คันนี้ทำมา10 ปีทำตั้งแต่เขาอายุ10 ขวบตอนนี้ก็20 ripe old age ที่เรายังอยู่ออสเตรียหรือเรา เรายังอยู่ออสเตรียอยู่แล้วเพราะว่าจะเห็นได้ว่าจะมีสโลปสกีอยู่ ใหญ่อะพี่ ไหนๆก็ได้ขับ Panamera Sport Turismo Turbo S ลองรีวิวสิโอ้โห ชื่อมันยาวเหลือเกิน ก็เคลิ้มอยู่ครับตอนนี้มันมีระบบนวดหลังด้วยอะคือแม่งเจ๋งมากเลยจะถ่ายให้ดูนะนี่ล่ะเรา ไม่มีอะไรเชสุนี่คืออะไร ลัมด้านวดเฉพาะแบบหลังล่างหรือนวดเป็นเวฟ แล้วนี่คืออะไรเนี่ยชิสุนี่น่าจะเป็นกดป่ะ ไม่รู้อันนี้มั้งกดแบบกดจุด กดจุดโอ้โหก็โอเคนะ ซึ่งก็ฟูลออปชั่นนะครับ ทุกอย่างที่มือสัมผัสโดนเนี่ยหนังหมด กลับมาเนี่ยจับมาโอ้หนังลายฟึบฟับมือจับฟึบฟับลำโพงโบสนะครับ อันนี้ฟังเสียงบึมแถมขนของด้วยนะครับดูดิพี่เอนั่งเนี่ยอันนี้กระเป๋า3 คนไม่รู้ซื้อหอบบ้าหอบฟังกันมา 3-4 วันแม่งขนของกันแบบลามเข้ามาในรถก็ แรงไหม680 ม้า 770 นิวตันสุดอะเป็นอีช้างยักษ์ที่ขับมันก็รู้ว่ามันเป็นรถกว้างอะแต่มันไม่ได้รู้สึกว่าแบบโอ้โหมันหนักมันเถอะท่าดีขนกระเป๋าได้เยอะคันนี้เป็นแบบ Sport Turismo คือข้างหลังมันจะ Shooting Brake 2 ประตูนี่ก็เนี่ยคันนี้ก็หลังคามูนรูฟคือพูดเลยว่ามันเป็นรถ Executive ที่โหดที่สุดตั้งแต่ขับมาถ้าจะเอาเสียงโหดกว่านี้ก็น่าจะควอโต้ของมาเซราติอ่ะ แต่นี่ก็ 4 V8 ประตู Turbo นะ นี่ก็ V8 Turbo ก็แบบเรื่องความแรงไม่ต้องพูดแล้วก็เป็นคันนี้เป็นปลั๊กอินไฮบริดซึ่งผมเอาถอดสายทิ้งไว้ที่เยอรมันเพราะว่าไม่มีที่ใส่กระเป๋าก็เวลาเปิดเป็นโหมดไฮบริดนะครับแบบอยู่ในปั๊มน้ำมันหรืออยู่ในที่จอดโรงแรมอะไรเงี้ยมันก็คนก็ไม่ตกใจอ่ะมันก็วิ่งด้วยระบบไฟฟ้าปึ้งเบาๆอะไรเงี้ยน้ำมันก็ถือว่าไม่ได้กินมากเพราะมันเป็นไฮบริด ใช่เราเอาเดี๋ยวงั้นระหว่างพูดไฮบริดเราโหมดสปอร์ต ก็มีหมดนะพวงมาลัย heated seat เบาะ heated ก็เหมาะสำหรับเมืองหนาวนะครับก็มีช่วงล่างระบบขับขี่ก็มาครบสไตล์ปอร์เช่อะแต่แล้วรถคันนี้พี่รู้สึกไงบ้างอะแบบมันก็เจ๋งนะ memory คือของความสบายเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ชอบเลยเพราะว่ามันสมมติว่าเราโอเคเรามาอย่างเงี้ยก็คือเรามา3คนเนี่ยของอีกบานอ่ะหารถที่จะขับแล้วยังขับสนุกได้อย่างนี้แม่งก็ไม่ค่อยมีนะ ไม่ง่าย ไม่ง่ายคือตอนแรกก็แบบเอ้ยยังไงจะขอคาเยนดีไหมแต่เราก็แบบโหแม่งมาภูเขาจะมาขับคาเยนก็แหมแอบไม่ค่อยฟินอะไรเงี้ยก็นึกขึ้นได้ก็บอกเฮ้ยงั้นขอพานาเบล่าถ้าเป็นทูริสโมจะดีมากเขาก็แบบเป็นเทอร์โบเอสมาเลยอ่ะเราก็แฮปปี้อ่ะเนี่ยได้ยินเสียงนี่เสียงมันเพราะจริงนะเดี๋ยวลองกดดูทีนะเสียงมันเหมือนมาโซคามันเป็นเสียง V8 อ่ะชอบแต่เมืองไทยเทอร์โบเอสนี่น่าจะขี้แตกมันนะ คืออะไร แพง อ๋อ รีวิวมี ไม่แปลกใจ excuse ในพวกกระเป๋าข้างหลังนะ แต่ว่าเห็นไหมว่าแบบมีปุ่มชาร์จนู่นเนี่ยมีปลั๊กชาร์จมือถือแบบ 3-4 เครื่องอ่ะ ในนี้ก็มีนะ ในนี้ก็มีปลั๊กชาร์จลงไป ในนี้ก็มีปลั๊กชาร์จนะ มีแบบเป็นชาร์จแบบวางชาร์จไร้สายด้วยนะ แน่นๆเลยครับ นี่ตั้งแต่มาขอโทษนะ ชวนขับก็ไม่ขับ ให้นั่งห นั่งห น้า น้า ก็ไม่ ก็ไม่ เอา เอา จะนั่งหลัง นั่งหลังอย่างเดียวเพราะว่าบอกสบาย ใช่บอกมันนั่งสบายจริงๆ ใช่ไหมดีแล้วเนี่ย โคตรดีเลย พี่เอขอบคุณสปอนเซอร์หน่อย อ๋อขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณทรอสนะครับ ขอบคุณ Midas Window Film นะครับ แล้วก็ปอร์เช่ด้วย พาเรามา Fast International International นะครับ พาเรามา Ice Race เท่ๆแบบ แล้วก็ขอบคุณที่ให้เราเอารถมาให้เรายืมใช้ด้วย ใช่ Right choice right car for the right job ของก็ขนกันบาน ลุย let's go